นี่คือคอนเทนต์ที่บ้านนอกที่สุดกับข้อมูลหลากหลายมิติที่เราจะพูดกันในครั้งนี้ครับเชื่อว่าหลายๆคนไม่กล้าแตะเรื่องนี้งั้นมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยถ้าให้หลับตาแล้วนึกถึงคำว่าบ้านนอกภาพแรกที่ลอยมาน่าจะชัดเจนอยู่ครับใช่ภาพแรกเลยนะคือมันต้องเป็นความยากลำบากดิ้นรนทำนาหลังขดหลังแข็งอะไรแบบนั้นเนาะหรือไม่ก็ฟิลละครหลังข่าวอะครับที่ตัวละครต้องหอบเสื้อผ้าหอบหมอนนั่งรถไฟมากัดก้อนเกลือกินในตัวเมืองหลวงใช่เลยแบบนั้นแหละครับแต่คือจะบอกว่าภาพจำพวกนั้นเนี่ยมันถูกปัดตกไปเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือกันเลยเพราะในยุคนี้ความเป็นบ้านนอกโดยเฉพาะวัฒนธรรมที่เราเรียกกันติดปากว่าไทยบ้านหรืออีสานอินดี้เนี่ยมันก้าวข้ามจากการเป็นแค่วิถีชีวิตท้องถิ่นธรรมดาไปสู่อุตสาหกรรมระดับร้อยล้านแถมกลายเป็น pop culture กระแสหลักในประเทศไปแล้วและเพื่อที่จะทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้นะครับข้อมูลที่เราจะเอามากางและวิเคราะห์กันในวันนี้ถือว่าครบทุกมิติกันเลยเรามีบทวิเคราะห์เชิงธุรกิจครับสถิติรายได้ของอุตสาหกรรมภาพยนตร์และค่ายเพลงบทวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคยุค Gen Z Gen Alpha ไปจนถึงข้อมูลเชิงสังคมวิทยาที่พูดถึงเรื่อง Soft Power ซึ่งภารกิจของเราในการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ก็คือการมาช่วยกันถอดรหัสว่าไอ้ความบ้านนอกเนี่ยมันถูกยกระดับกลายเป็นความพรีเมียมที่ทรงอิทธิพลระดับประเทศไปจนถึงระดับโลกได้ยังไงแล้วทำไมคนในยุคนี้ถึงได้หวยหาชีวิตแบบนี้กันนักเริ่มกันที่สเกลของธุรกิจกันก่อนเลยดีไหมครับในสเกลของธุรกิจนะครับเพราะถ้าไปกางตัวเลขดูจริงๆเนี่ยเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของกระแสชั่วคราวแบบฉาบฉวยครับแต่มันมีโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่งมากซ่อนอยู่แข็งแกร่งระดับที่ว่าสั่นสะเทือนวงการบันเทิงกันเลยล่ะคือลองดูความสำเร็จของแฟรนไชส์ไทยบ้านเดอะซีรีส์ครับจากค่ายเซิร์งโปรดักชั่นค่ายนี้ชัดเจนมากครับย้อนกลับไปในปี 2560 ตอนนั้นหนังภาคแรกใช้ทุนสร้างแค่2 ล้านบาทเองครับ2 ล้านบาทสำหรับวงการหนังนี่คือน้อยมากเลยนะครับเหมือนเด็กฟิล์มทำหนังอินดี้ส่งอาจารย์เลยใช่แล้วครับแบบนั้นเลยแต่ประมาทไม่ได้เชียวนะครับเพราะทุน2 ล้านบาทนั้นเนี่ยกวาดรายได้ไปถึง37 ล้านบาทและการเติบโตหลังจากนั้นก็พุ่งทะยานไปก้าวกระโดดเลยครับภาคต่อมาก็ทำรายได้68 ล้านและขยับขึ้นไป97 ล้านบาทจนกระทั่งมาถึงจุดที่พีคสุดๆในปี 2566 ครับจำปรากฏการณ์สัปเหร่อได้ไหมครับพูดแล้วขนลุกเลยครับปรากฏการณ์นั้นไม่มีใครไม่พูดถึงครับทำรายได้ทะลุ700 ล้านบาทกลายเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดในรอบ10 ปีกันเลยทีเดียวใช่เลยครับถูกต้องครับสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือรายได้หลักจริงๆของค่ายก่อนหน้าหนังเรื่องสัปเหร่อมันไม่ได้มาจากหนังเพียงอย่างเดียวครับคือจุดๆเนี้ยคือคนจะไม่ค่อยรู้กันครับข้อมูลจากผู้บริหารค่ายเคยเปิดเผยออกมาว่ารายได้ 70-75% ของเขามาจากงานเพลงออนไลน์ครับเดี๋ยวเกริ่นก่อนนะครับเผื่อคนฟังแล้วนึกภาพไม่ออก 70-75% ของบริษัทเนี่ยมันเป็นจำนวนที่เยอะมากและมหาศาลมากครับมหาศาลจนลองคิดดูว่าในปี 2565 ครับค่ายมีรายได้รวมต่อปีประมาณ23 ล้านบาทซึ่งเม็ดเงินก้อนนี้นะครับมาจากยอดวิวบน YouTube และสตรีมมิ่งล้วนๆเลยและมันเป็นเหมือนท่อน้ำเลี้ยงหลักครับที่หล่อเลี้ยงองค์กรทำให้เขามีทุนไปสร้างงานสร้างสเกลที่ใหญ่ขึ้นอย่างภาพยนตร์ออกมาได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องง้อในทุนจากเมืองหลวงอย่างกรุงเทพเลยด้วยซ้ำวงการเพลงอีสานอินดี้เนี่ยมันคือขุมทรัพย์ชัดๆเลยครับลองมาการกรณีศึกษาของโจอี้ภูวศิลป์ดูครับเขาเป็นศิลปินร้อยล้านนะครับที่ทำเพลงดังระเบิดระเบ้อในช่องทาง YouTube ใช่ศิลปินที่เอาเครื่องดนตรีอีสานอย่างพิณเนี่ยมาผสมผสานดนตรีล็อกยุคใหม่อย่างเช่นเพลงดวงเดือนปาเข้าไป180 ล้านวิวส่วนเพลงณหน้าทอก็ทะลุไป200 ล้านวิวโดยใช้เวลาเพียงไม่ถึงเดือนเองซึ่งถ้าเราเอาตัวเลขนี้มาคำนวณตามเรทรายได้ของ YouTube ในไทยยอดวิว1 ล้านวิวจะทำเงินได้เฉลี่ยประมาณ 10,000 ถึง 30,000 บาทครับแปลว่าเพลง100 ล้านวิวเพลงหนึ่งสร้างรายได้จาก YouTube เพียวๆเลยก็1-3 ล้านบาทเข้าไปแล้ว
นี่ยังไม่นับเพลงที่ทะลุ200 ล้านวิวอีกนะครับและนั่นแค่ช่องทางเดียวจากแพลตฟอร์มออนไลน์เพียงแพลตฟอร์มเดียวเท่านั้นครับยังไม่นับงานทัวร์คอนเสิร์ตที่ศิลปินระดับนี้ได้คิวทองสุดๆรับงานกัน20 วันต่อเดือนกันเลยลองคิดดูเล่นๆนะครับใช่ครับค่าจ้างโชว์ละหลักแสนบาทฟันรายได้หมุนเวียนหลายล้านบาทต่อเดือนแถมยังมีค่าตัวพรีเซนเตอร์โฆษณาหลักล้านอีกต่างหากเอาจริงๆนะพอเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วแอบมีความตลกร้ายนิดๆเนาะตลกร้ายยังไงอ่ะคือลองนึกภาพตามนะครับในขณะที่มนุษย์เงินเดือนในกรุงเทพนั่งหลังขดหลังแข็งปั่นงานในออฟฟิศทนรถติดวันละ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยเพื่อรองเงินเดือนอันน้อยนิดในแต่ละเดือนแต่ศิลปินอินดี้ทำเพลงจากห้องอัดเล็กๆที่ต่างจังหวัดนุ่งกางเกงขาสั้นสวมรองเท้าแตะแต่กวาดรายได้จนชาวออฟฟิศอย่างพวกเราเนี่ยอยากจะยื่นใบลาออกแล้วไปหัดดีดพิณกันเลยทีเดียวล่ะโอ้ยล้อเล่นนะครับแต่อย่าเพิ่งรีบยื่นใบลาออกนะครับเพราะเบื้องหลังความสำเร็จแบบออร์แกนิกพวกนี้เนี่ยโครงสร้างเครือข่ายของเขาแน่นมากครับถ้าคิดในอีกแง่มุมหนึ่งครับมันไม่ได้มาแบบเหมือนถูกลอตเตอรี่นะครับใช่ครับซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจจากชุดข้อมูลที่ว่าแล้วทำไมต้องเป็นอีสานทำไมภาคเหนือหรือภาคใต้ที่มีวัฒนธรรมแข็งแกร่งมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนเหมือนกันถึงยังไม่แมสระดับประเทศเท่าไทยบ้านครับพอตั้งคำถามแบบนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับจริงด้วยทำไมล่ะครับหรือเพราะว่าส้มตำมันแซ่บอาหารมันติดปากคนไทยมากกว่าหรือเปล่าครับอาหารก็มีส่วนครับแต่มิติที่ลึกกว่านั้นคือเรื่องของโครงสร้างประชากรและเครือข่ายครับอธิบายเพิ่มอีกนิดนึงครับคือภาคอีสานเนี่ยมีประชากรราวๆ1 ใน 3ของประเทศไทยเลยนะครับหรือกว่า20 ล้านคนแค่เขาผลิตคอนเทนต์ให้คนอีสานดูกันเองเนี่ยฐานผู้ชมตั้งต้นก็มหาศาลกว่าภาคอื่นๆกันแล้วครับคือชนะตั้งแต่สเกลของกลุ่มเป้าหมายกันแล้วใช่แล้วครับคิดแบบนั้นก็ไม่ผิดไปซะทีเดียวครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือคนอีสานมีการย้ายถิ่นฐานที่ไปเรียนไปทำงานในทุกจังหวัดทั่วประเทศครับโดยเฉพาะในเมืองหลวงของเราครับในกรุงเทพมหานครและเขตอุตสาหกรรมใหญ่ๆในแต่ละจังหวัดครับคือเหมือนพวกเขากระจายตัวไปทั่วเพื่อไปทำอาชีพที่แตกต่างกันนะครับพวกเขาไม่ได้ไปแต่ตัวเปล่าครับแต่เอาวัฒนธรรมอาหารและเสียงเพลงติดตัวไปด้วยครับมันจึงเกิดเป็นเน็ตเวิร์กเอฟเฟกต์ครับหรือเครือข่ายคนไกลบ้านครับที่ช่วยกระจายคอนเทนต์ให้เกิดความเป็นไวรัลไปทั่วทุกมุมทุกละหัวละแหงครับและนี่คือจุดที่ข้อมูลชี้ให้เห็นว่าน่าสนใจมากๆครับอีกเรื่องหนึ่งนะคือเรื่องกำแพงภาษาครับทุกคนอาจจะสงสัยว่ากำแพงภาษาแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับซอฟต์พาวเวอร์ที่เรากำลังจะพูดถึงครับสังเกตไหมว่าภาคอีสานเนี่ยมีความใกล้เคียงกับภาคกลางมากในแง่ของการเรียงประโยคและคำศัพท์บางคำครับทำให้คนภาคอื่นๆนั้นเดาความหมายจากบริบทได้ไม่ยากเลยต่างจากภาษาใต้ที่มักจะพูดเร็วตัดคำสั้นหรือภาษาเหนือที่มีจังหวะเฉพาะตัวใช่แล้วครับความต่างของภาษาเหล่านั้นพอเป็นภาษาอีสานเนี่ยมีจังหวะที่สนุกสนานกว่าครับเข้าใจง่ายกว่าตอนนี้มันก็เลยทะลุกำแพงภาษากลายเป็นคำแสลงระดับชาติไปแล้วลองมาคิดกันนะครับมันมีคำไหนที่เห็นภาพชัดๆกันบ้างอย่างเช่นคำว่าสูที่เอาไว้เรียกเพื่อนแบบฟีลลิ่งสนิทสนมกันนะครับอย่างหยุมหัวเวลาหมั่นไส้ใครสักคนจนอยากจะจับมาขยำขยี้อะไรประมาณเนี้ยครับหรือคำว่าม่วนจอยแล้วก็มีคำอัดแน่นไปด้วยพลังงานอย่างจึ้งมากฉ่ำตาแตกอะไรประมาณเนี้ยครับยิ่งพูดยิ่งคุ้นหูกันเลยใช่ไหมครับและที่ขาดไม่ได้เลยที่ชาวออฟฟิศใช้กันทุกวันคือคำว่าขิดหรือว่าสู่ขิดเนี่ยครับที่แปลว่าโอ้ยซีละตายแน่กูตายซะเดี๋ยวนี้เลยอะไรประมาณเนี้ยครับผมซึ่งคำพวกเนี้ยครับถูกขับเคลื่อนด้วยชาวเน็ตแล้วก็กลุ่มครีเอเตอร์เอามาใช้แพร่หลายกันมากครับมันกลายเป็นเครื่องมือที่เชื่อมคนทั้งประเทศเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อสิ่งนี้มันสะท้อนให้เห็น DNA ของความม่วนซื่นครับหรือความสนุกสนานลื่นเริงที่เป็นแก่นกลางของคนอีสานเลยครับมาพูดถึงเรื่องข้อมูลทางด้านสถิติครับสถิติการเสพสื่อของบ้านเราเนี่ยมักจะเน้นความตลกขบขันครับอารมณ์ดีไม่เครียดซึ่งมันเข้ากันพอดีเป๊ะกับจริตคนไทยส่วนใหญ่ครับที่ชอบคอนเทนต์ที่มันย่อยง่ายแล้วรากฐานของเรื่องดนตรีของเราเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ
ภาคอีสานเนี่ยมีรากฐานอุตสาหกรรมหมอลำครับและดนตรีลูกทุ่งที่มีเวทีมีค่ายเพลงมีระบบครูเพลงที่แข็งแกร่งมานานหลายสิบปีครับพอมาถึงยุคเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคดิจิตอลครับพวกเขาก็เลยปรับตัวได้เร็วมากเลยใช่ครับแค่ย้ายแพลตฟอร์มจากCD Copy Disk นะครับหรือรถแห่มาลงแพลตฟอร์มบน YouTube มันก็เลยเกิดเป็นปรากฏการณ์อีสานอินดี้ทันทีครับและสิ่งที่คนทำคอนเทนต์ภาคอื่นอาจจะต้องเรียนรู้จากไทยบ้านเลยนะครับคือการสร้างคอมมูนิตี้ของเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากครับสังเกตไหมครับว่าเขาไม่ได้โตแบบเดี่ยวๆไม่ได้โตแบบคนเดียวไม่ได้โตแบบช่องเดียวครับเขาใช้วิธีฟีเจอริ่งกับช่องอื่นครับดันดาราค่ายนู้นดันศิลปินค่ายนี้เข้ามาถ่าย MV ด้วยกันครับร้องเพลงด้วยกันช่วยกันโปรโมทครับสิ่งเหล่านี้มันคือระบบนิเวศที่เกื้อกูลกันแบบครอบครัวครับพอเป็นแบบนี้แล้วแฟนคลับของศิลปินในแต่ละค่ายก็ไหลเข้ามารวมกันเป็นก้อนมหึมาครับเหมือนเป็นจักรวาลไทยบ้านที่ผลักกันโตครับทีเนี้ยพอมันเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับและปรับเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ครับข้อมูลชุดนี้ชี้ให้เห็นการปฏิวัติมุมมองที่น่าทึ่งมากเลยครับโดยเฉพาะในมุมมองของเด็กรุ่นใหม่พวกเด็ก Gen Z และเด็ก Gen Alpha ครับเขามองความบ้านนอกเปลี่ยนไปจากคนรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดมากเหมือนหนังคนละม้วนเลยครับลองคิดเล่นๆนะครับว่ามันเปลี่ยนไปยังไงบ้างผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับคือสมัยก่อนครับคนอาจจะต้องพยายามสลัดคราบความเป็นบ้านนอกทิ้งเวลาไปทำงานอยู่ที่เมืองหรือว่าเข้าเมืองครับต้องปรับตัวให้ดูเป็นคนเมืองกรุงหรือว่าพยายามอย่าให้ใครรู้ว่าตัวเองบ้านนอกอะไรประมาณเนี้ยแต่คนรุ่นใหม่ไม่ได้มองว่าต้องทิ้งความเป็นไทยบ้านหรือว่าความเป็นตัวของตัวเองออกเพื่อที่จะให้ดูอินเตอร์อีกต่อไปแล้วครับคือข้อมูลชุดนี้เขาเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่า GOCO ครับคือผสมผสานจาก local กับ local เข้าด้วยกันนะครับเหมือนเป็นการบาลานซ์2โลกเข้าด้วยกันครับลองนึกภาพตามนะครับเด็กยุคนี้เขาสามารถนั่งดูซีรีส์เกาหลีในสตรีมมิ่งระดับโลกฟังเพลงป๊อปสากลแต่ในมือจกส้มตำปลาร้าและพูดภาษาถิ่นอย่างภาคภูมิใจครับมันคือความภาคภูมิใจแบบไม่ต้องพยายามครับไม่เคอะเขินกับสิ่งที่ตัวเองเป็นไม่เคอะเขินกับสิ่งที่ตัวเองได้รับมาครับความสำเร็จในชีวิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปยัดเยียดแย่งกันกินแย่งกันใช้ในเมืองหลวงกันอีกต่อไปครับซึ่งอินเทอร์เน็ตก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานี้ชั้นดีเลยครับเพราะมันเปลี่ยนต่างจังหวัดให้กลายเป็นขุมทรัพย์ทางคอนเทนต์ครับสำหรับเหล่ายูทูบเบอร์หรือว่า TikToker ครับใช้ชีวิตในสวนทำอาหารแบบพื้นบ้านทอดแหจับปลามันสามารถสร้างรายได้จากคอนเทนต์อีโคโนมีได้ครับซึ่งมันก็ทำรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำโดยที่ต้นทุนชีวิตเขาต่ำกว่าคนเมืองเยอะมากครับและในมุมกลับกันครับคอนเทนต์บ้านนอกพวกนี้แหละครับที่กลายมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยหรือว่าเซฟโซนให้กับคนเมืองที่กำลังเหนื่อยล้าครับเป็นรูปแบบของการ escapism ครับหรือการหลีกหนีจากโลกแห่งความเป็นจริงที่โหดร้ายใช่แล้วครับการดูคอนเทนต์ไทยบ้านที่เรียบง่ายซื่อๆไม่ประดิษฐ์ประดอยมันคือการเยียวยาจิตใจชั้นดีเลยครับสำหรับคนที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงปรี๊ดในเมืองพวกเขาโหยหาความจริงใจแบบที่ไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันครับและความโหยหาที่เลียวแบบเลียวสุดๆแบบนี้แหละครับที่ทำให้เกิดเทรนด์ที่ข้อมูลของเราเรียกว่า local is the new premium ครับหรือการที่ความพรีเมียมท้องถิ่นกลายเป็นของที่มีราคาและเป็นที่ต้องการอย่างสูงครับซึ่งกระแสความนิยมนี้เห็นได้ชัดมากใน3วงการหลักครับวงการแรกคือวงการภาพยนตร์อย่างที่เราคุยกันไปว่าตอนนี้ศูนย์กลางรายได้หนังไทยย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดกันแทบจะหมดแล้วครับโรงหนังสายภูธรหรือบ่อทองคำที่แท้จริงเนี่ยจนค่ายหนังใหญ่ๆในกรุงเทพยังต้องหันมาทำคอนเทนต์ภาษาถิ่นเพื่อเจาะตลาดนี้เลยครับวงการที่2ก็ใช่ย่อยครับวงการที่2นี่คือวงการแฟชั่นครับอันนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันครับผ้าย้อมครามจากสกลนครผ้าขาวม้าหรือกางเกงช้างลายท้องถิ่นถูกจับมาอัปเกรดดีไซน์ใหม่กลายเป็นสตรีทแวร์เก๋ๆที่วัยรุ่นใส่เดินห้างหรูได้อย่างมั่นใจไม่เคอะเกินอีกต่อไปครับและวงการสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องของกินและไลฟ์สไตล์ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีครับใช่แล้วครับวงการนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วก็หาข้อติเตียนไม่ได้เลยจริงๆกับอาหารพื้นถิ่นครับวงการอาหารและไลฟ์สไตล์เนี่ยคือสุดยอดของการยกระดับกันเลยครับตอนนี้เรามีโอกาสเสาะหาอาหารอีสานที่เสิร์ฟคอร์สและหลายพันบาทเลยนะครับมีเนื้อวากิวอีสานเกรดพรีเมียม
ที่สู้กับเนื้อชั้นนำจากต่างประเทศได้สบายๆเลยโอ้โหแบบเนี้ยมันยกระดับไปไกลมากๆเลยนะครับและที่ตลกร้ายและสะท้อนทุนนิยมสุดๆกันเลยคือการที่คนเมืองเนี่ยยอมขับรถฝ่ารถติดไปเป็นหลากหลายชั่วโมงหลากหลายกิโลครับเพื่อไปจ่ายค่ากาแฟแก้วละ100 กว่าบาทนั่งในคาเฟ่กระท่อมไม้ไผ่ที่สร้างจำลองขึ้นกลางทุ่งนาครับสายคาเฟ่นี่ฟังดูย้อนแย้งนะครับเป็นการย้อนแย้งมากครับกับข้อมูลที่ได้มาคือยอมจ่ายเงินแพงๆเพื่อซื้อบรรยากาศไทยบ้านจำลองเนี่ยไปสูดกลิ่นโคลนสาบควายที่เขาเซตอัพกันไว้เพื่อเยียวยาจิตใจบอบช้ำจากชีวิตในเมืองหลวงคือเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพแล้วก็ตลกหลายจริงๆครับและสิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับคือมูลค่าของความโลคอลเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในประเทศนะครับซึ่งมันไปไกลกว่ามากไกลกว่าที่ตาเราเห็นอีกครับมันขยายวงกว้างไปสู่เวทีโลกครับและทำหน้าที่เป็น global soft power ไปที่เรียบร้อยแล้วครับแบบที่เราไม่รู้ตัวเลยลองมาคิดกันดูนะครับว่ามันขยายไปยังไงบ้างผมจะเล่าให้ฟังครับว่าถ้ามองในระดับภูมิภาคอย่างกลุ่มประเทศ CLMV ครับก็คือกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามเนี่ยภาพยนตร์เพลงอินดี้ของไทยมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากครับศิลปินไทยจัดคอนเสิร์ตสเกลใหญ่ได้แบบสบายๆครับอย่างแบรนด์ปลาร้าขวดเนี่ยครับแบรนด์เครื่องปรุงที่ส่งออกทำยอดขายได้มหาศาลในต่างประเทศและในประเทศครับฝรั่งเขาอินกับวิถีชีวิตไทยบ้านของเราด้วยหรือเปล่าจากในข้อมูลที่กางออกมาครับเขาอินในมุมมองที่แตกต่างออกไปครับบนแพลตฟอร์มระดับโลกอย่าง Netflix ซีรีส์ไทยบ้านหรือว่าหนังสยองขวัญตลกขบขันแบบชาวชนบทไทยเนี่ยครับไปดึงดูดสายตาชาวต่างชาติในฐานะความเอกโซติกครับคือมองว่ามันแปลกใหม่มีเสน่ห์แบบดิบๆไม่เหมือนใครอะไรประมาณนี้ครับคิดแบบนั้นก็ไม่ผิดหรอกครับหรือแม้ว่าวงการดนตรีตอนนี้มีแนวเพลงที่เอาหมอลำหรือว่าเสียงพิณเสียงแคนเนี่ยไปผสมผสานกับดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ครับจนเกิดเป็นซับคัลเจอร์ที่เรียกว่าไทยพังครับหรือว่าอีสานพังช่วงหลังๆเนี่ยค่ายเพลงดังๆอย่างแกรมมี่หรือว่า RS เนี่ยก็ผลิตแนวเพลงแบบนี้ออกมาเยอะขึ้นครับอาจจะเคยผ่านหูใครหลายๆคนอยู่บ้างและไปไกลถึงขั้นที่ได้รับเชิญไปเล่นเทศกาลดนตรีระดับโลกที่อเมริกาและยุโรปมาแล้วฝรั่งยอมจ่ายเงินและจังหวะดนตรีท้องถิ่นของเราครับฟังแบบนี้แล้วเหมือนเป็นเทพนิยายแห่งความสำเร็จเลยใช่ไหมครับจากท้องถิ่นสู่เวทีโลกแต่เดี๋ยวก่อนนะครับในทุกแสงสว่างมักจะมีด้านมืดเสมอครับในกองข้อมูลของเราเนี่ยมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับเป็นมุมมองเชิงวิพากษ์ที่เราต้องหยิบยกมาคุยกันให้ครบทุกมิติครับข้อมูลจากนักวิชาการชี้ให้เห็นถึงมุมมองอีกด้านหนึ่งยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าแบบเจาะลึกและรายละเอียดให้ฟังครับเรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่ท้าทายสังคมมากครับว่าการที่เราผลิตสื่อซีรีส์หรือว่าคอนเทนต์ออกมาเนี่ยหรือคอนเทนต์ที่นำเสนอภาพจำของชนบททำให้ดูเป็นเรื่องสนุกสนานตลกขบขันและใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์เนี่ยในแง่หนึ่งแล้วมันกำลังเป็นการสร้างภาพโรแมนติกเกินจริงหรือเปล่ามันทำให้เราต้องกลับมามองภาพรวมใหม่อีกสักครั้งหนึ่งครับหมายความว่าการเอาความดิ้นรนมาขายให้กับคนรวยดูภายใต้เสียงหัวเราะมันอาจจะมีปัญหาที่ซ่อนอยู่ภายใต้พรมผืนสวยผืนนั้นครับถูกต้องเลยครับนักวิชาการตั้งข้อสังเกตว่ากระแสไทยบ้านที่เน้นแต่ความบันเทิงแบบเนี้ยอาจจะไปบดบังปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซ่อนอยู่และกัดกินพื้นที่ต่างจังหวัดมาอย่างยาวนานครับแล้วปัญหาเชิงโครงสร้างที่ว่านั้นมันมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สินและความยากจนเรื้อรังความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาที่ทำให้เด็กต่างจังหวัดเข้าถึงโอกาสได้น้อยกว่าหรือแม้แต่ปัญหาพืชผลทางด้านการเกษตรที่ตกต่ำครับสิ่งเหล่านี้คือประเด็นหนักๆเลยครับที่คนมักจะมองข้ามหรือบางทีก็เลือกที่จะหลับหูหลับตาข้างหนึ่งครับเวลาเสพคอนเทนต์ตลกๆไทยบ้านเนี่ยก็จะลืมเรื่องนั้นไปนี่แหละครับคือสิ่งที่ข้อมูลพยายามที่จะเตือนสติเราต้องระมัดระวังไม่ให้ความบันเทิงมาเป็นยาสลบครับที่ทำให้เราลืมตระหนักถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่ชาวบ้านต้องเผชิญอยู่จริงๆข้อมูลที่กางดูกันวันนี้นี่คือด้านของเหรียญที่สังคมต้องตระหนักและมองให้เห็นทั้งคู่ครับการพิจารณาข้อมูลที่ลึกซึ้งและครบทุกมิติเลยจริงๆเนี่ยจากข้อมูลมหาศาลที่คุยเจาะลึกกันมาตั้งแต่ต้นบทสรุปของปรากฏการณ์ไทยบ้านฟีเวอร์เนี่ยมันกำลังบอกอะไรเราถ้าเราตกผลึกจากข้อมูลทั้งหมดแล้วมันสะท้อนให้เห็นว่า
ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีคอนเทนต์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาอย่างสวยหรูหรือของที่พยายามทำให้ดูแพงมูลค่าที่แท้จริงและสิ่งที่คนยุคนี้โหยหาที่สุดกลับไม่ใช่ความหรูหราจอมปลอมเหล่านั้นครับความจริงใจและการเล่าเรื่องหรือ storytelling ที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองแบบที่ไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องเฟกนี่คือบทเรียนที่ทรงพลังมากเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ไม่ว่าคุณจะทำงานในแวดวงไหนจะเป็นนักการตลาดคนทำสื่อหรือเป็นแค่มนุษย์เงินเดือนธรรมดาสามารถเอาไปปรับใช้ได้ทั้งหมดเลยครับการหยิบเอาสิ่งที่มีอยู่รอบตัวต้นทุนชีวิตหรือรากเหง้าของตัวเองมานำเสนออย่างตรงไปตรงมาไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นและมีความภาคภูมิใจในตัวของตัวเองนั่นแหละคือจุดขายที่มีมูลค่าที่สุดและเป็นความพรีเมียมที่แท้จริงในยุคนี้ครับและผมก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับการเคารพในตัวตนและนำเสนอออกมาอย่างเป็นธรรมชาติคือหัวใจหลักที่คอนเทนต์ไทยบ้านประสบความสำเร็จแต่ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยในครั้งนี้ครับผมมีประเด็นหนึ่งที่ผุดขึ้นมาระหว่างที่เราวิเคราะห์ข้อมูลกันทั้งหมดนี้ครับและอยากจะฝากเป็นคำถามทิ้งท้ายให้ทุกคนลองเก็บไปคิดดูและไปต่อยอดดูครับว่าเมื่อความบ้านนอกและความเป็นอินดี้เนี่ยที่เคยเป็นเสน่ห์ของชาวบ้านธรรมดาได้ถูกพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถสร้างมูลค่าได้มหาศาลเป็นระดับร้อยล้านพันล้านลองนึกภาพตามนะครับว่าหากในอนาคตอันใกล้กลุ่มทุนใหญ่ระดับประเทศหรือบริษัทข้ามชาติระดับโลกมองเห็นเค้กชิ้นโตชิ้นนี้และใช้พลังเงินทุนมหาศาลเข้ามาแทรกแซงในวัฒนธรรมของเราในรากเหง้าของเราหรือพยายามครอบครองวัฒนธรรมไทยบ้านของเราเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเสน่ห์ของความเลียวและความดิบที่เป็นจิตวิญญาณดั้งเดิมของไทยบ้านเนี่ยจะยังคงอยู่รอดได้อย่างสง่างามหรือมันจะค่อยๆถูกกลืนกินและปรับแต่งจนกลายเป็นเพียงสินค้าทางอุตสาหกรรมบนสายพานการผลิตอีกหนึ่งชิ้นที่ไร้จิตวิญญาณในที่สุดมันก็น่าคิดนะครับ